ม่เจ้าสุรายาพ่อเจ้ามีรับสั่งให้นำตัวท่านไปที่ท้องพระโรงจำปาสีแม่เจ้าเป็นอย่างไรบ้างปลอดภัยดีไหมลูกค่ะไม่ต้องห่วงแม่ค่ะข้าไม่ยอมตายง่ายๆหรอกข้าก็ไม่ได้ปรารถนาให้เจ้าตายโสดายาเพราะความตายมันง่ายดายและเบาเกินสำหรับความผิดของเจ้าข้าผิดอันใดนักหนาล่ะพ่อเจ้าข้าผิดที่รักท่านข้าผิดที่ข้ามาก่อนแต่อีแพงทองกลับได้ท่านไปข้าผิดที่ข้าเป็นมเหสียังถูกต้องตามจารีตประเพณีแต่ท่านกลับไม่เคยสนใจใยดีข้าไปสนใจแต่อีเมียเฉลยนั่นใช่ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าผิดเองที่ไม่เคยมีความรักให้แก่เจ้าไม่แม้แต่คิดแต่ข้ารักท่านข้ารักท่านยิ่งกว่าชีวิตของข้าปากเจ้าก็บอกว่ารักข้าแต่เจ้ากลับทำเสน่ห์เล่ห์กลมนต์ดำใส่ข้าในขณะที่แพงทองกลับเป็นคนที่ช่วยชีวิตข้าจากอาคมชั่วร้ายของเจ้าโดยไม่เกรงกลัวเพราะดีที่กำไรประจำตระกูลที่ข้าเคยให้แพงทองไว้ช่วยปกป้องคุ้มครองแพงทองไม่ให้โดนมนต์ดำของเจ้ามิเช่นนั้นนางก็คงไม่รอดทหารจับตัวแม่เจ้าโสดายาและเจ้านางพันปีหลวงสินจันทร์แยกขังไว้ที่หอผีลูกส่วนขุนพลแก่นฟ้าและนางกำนันบัวคำนำไปขังแยกไว้ที่คุกหลวงรอข้าพิจารณาลงทันต่อไปแอป CS 3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลยไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe ไปไว้นะคะ